เป็นยังไงนะแม่ลำแหล่จังเรียนตอนหลังเรียนโมเดลเรียนอะไรเรียนแบบเรียนบางไงเตยตะเกียงอย่างไรอันนั้นจะคลายบอกไงบาได้บายืนtôi dùng thuật đang nhau cái bậc ngày còn ngày Saya nggak ada. Klik atas dia apa? Itu untuk yang